สวัสดีครับผมสกายนะครับ ตอนนี้ผมก็มีดานซอสกับดานแดกเกอร์แล้วนะครับคราวนี้ก็ถึงคราวดานเบฟบ้างนะฮะ เรามาวาดโดยการวาดทรงกลมก่อนเลยนะครับเป็นโครงของเบลดนะครับก็พยายามวาดให้มันโค้งกลมที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะนี่ผมก็พยายามวาดโค้งให้มันกลมแล้วนะครับแล้วก็มาเพิ่มอีกวงหนึ่งนะเป็นวงที่สองเวลาเราจะวาดของให้มันกลมๆเนี่ยเราก็ดูจากจุดศูนย์กลางเลยนะของวงกลมนะครับแล้วก็แผ่รัศมีออกมาให้มันประมาณเท่าๆกันทุกมุมนะ นี่ก็พยายามวาดให้มันกลมที่สุดเท่าที่จะทำได้นะซึ่งฝีมือระดับผมตอนนี้นี่หูขนาดวาดล้อรถจักรยานล้อรถยนต์ล้อรถมอไซค์ก็ยังเบี้ยวอยู่เลยนะการวาดทรงกลมเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากมากเลยนะเนี่ยผมก็พยายามขัดเกลานะแล้วก็มาแบ่งครึ่งเลยนะครับนี่ไม่ใช่แบ่งครึ่งอะแบ่งเป็น3ส่วนนะแบ่งเค้ก3ส่วนเป็นโครงการแบ่งนะเพื่อให้เบสของเราเนี่ยมีมุม3มุมได้ค่อนข้างจะประมาณเท่ากันนะเนี่ยพยายามแบ่งให้มันเท่ากันนะเบสของเราจะได้มีมุมที่สวยๆเพราะว่าเบสส่วนใหญ่นี่จะแบบมันจะเป็น3มุมที่ลักษณะเหมือนกันนะครับฉะนั้นระยะห่างของ3มุมก็น่าจะห่างประมาณเท่ากันจะออกมาดูดีที่สุดนะสำหรับเบสโดยที่เราใช้ไอ้เส้นแบ่งตรงนี้แหละเป็นเกณฑ์แล้วก็วาดอย่างนี้เติมขอบไปมันจะเหมือนกับเป็นกงจักรกงล้อนะเนี่ยพอมันวาดแล้วดูแล้วตรงนี้เส้นแบ่งเรามันไม่ตรงใช่ไหมมันดูแล้วมันแบ่งไม่เท่ากันอ่ะก็แบ่งใหม่ครับให้มันเท่ากันซึ่งแบ่งใหม่นี่ก็ดูแล้วก็ไม่ค่อยเท่ากันเหมือนเช่นเดิมนะ แต่เราพยายามทำให้มันดูใกล้เคียงให้มันห่างประมาณเท่ากันเท่าที่จะเป็นไปได้นะเพราะว่าการวาดลวกนี่เราไม่มีตัวช่วยนะไม่มีวงเวียนไม่มีไม้บรรทัดไม่มีอะไรเลยนะครับลากมือสดๆนะครับฉะนั้นการลากมือสดๆก็เหมือนกับเป็นการท้าทายฮาร์ดคอร์เลยนะความสนุกมันก็อยู่ตรงนี้ครับคือทรงกลมนี่เป็นอะไรสำหรับผมที่ค่อนข้างยากแล้วอ่ะ เพราะผมวาดให้ตายยังไงก็ไม่ค่อยจะกลมเท่าไหร่เลยเนี่ยพยายามวาดให้มันกลมที่สุดนะแล้วตรงนี้ก็ตรงเป็นรายละเอียดของแอซิดเบสนะซึ่งก็ใส่ไปนะครับพยายามวาดให้มันโค้งอยากจะเติมตรงไหนก็ขีดไปนะมันเหมือนจะเป็นแบบดีเทลเครื่องกลตัดเฉียงตัดมุมอะไรเงี้ยก็วาดไปที่บอกวาดไปนี่เพราะว่าผมวาดมั่วนะ อย่างที่ทุกครั้งผมบอกนะเวลาเราวาดครั้งแรกหรือเราจะวาดลูกๆอ่ะเราไม่จำเป็นจะต้องวาดให้มันเหมือนเปียบนะเพราะว่าที่สำคัญคือการที่เราได้วาดครั้งแรกหรือเราเพิ่งฝึกเนี่ยมันยังไงก็ไม่มีวันเหมือนนะเราอย่าไปตั้งจุดมุ่งหมายคือวาดให้เหมือนนะจุดมุ่งหมายของเราคือวาดให้มันคล้ายนะให้เราจำลักษณะรูปทรงมันให้ได้ก่อนนะนี่เติมโค้งไปอีกชั้นหนึ่งครับเป็นอีกวงหนึ่งเพื่อเราจะเติมเบลดรอบนอกแล้วนะครับนี่ประมาณนี้ก็ดูจากรัศมีมันนะครับเนี่ยความห่างความกว้างของมันอ่ะให้มันดูประมาณเท่ากันอ่ะเนี่ยแบบขนานกันไปอ่ะเนี่ยนี่ขนาดผมขนาดแล้วนะมันยังดูเบี้ยว ยิ่งหลายวงก็ยิ่งเบี้ยวนะก็ต้องทำใจนะเพราะว่ามือซ้ายผมถือกล้องอยู่นะฉะนั้นการวาดมันก็แบบเพราะว่าผมนั่งตัวเอียงด้วยแหละแต่ผมก็พยายามทำให้กลมที่สุดแล้วเนี่ยผมพยายามเหลาให้มันกลมนะเหลาได้นะเหลาให้กลมเนี่ยแบบเนี้ยค่อยๆขีดไปเพราะว่าการลากเส้นก็คือการเป็นเม็ดจุดๆๆๆต่อเชื่อมกันนะฉะนั้นเราก็ทำการแบบค่อยๆขีดได้นะจากนั้นเราก็เติมนี่ครับเส้นล่างโค้งมาก่อนเพราะเราจะแบ่งมุมเป็น3มุมนะครับนี่แล้วก็ขีดประมาณหนึ่งคือไอ้ดันเบฟเนี่ยมันจะมีจุดโจมตีอยู่3จุดนะครับจุด attack 3จุดนี่ผมก็จะมาวัดระยะความกว้างของไอ้ตัวเบลดมันนะครับอันนี้คือความกว้างเบสที่2นี่มีอยู่2เส้นนะประมาณนี้คือพยายามวาดให้มันกว้างเท่ากันนะอันนี้ก็จะเป็นระยะของเบสที่3นะครับขีดมัน1เส้นแล้วก็ขีดอีกเส้นหนึ่งเนี่ยมันจะขนานกับอีกเส้นหนึ่งนะเนี่ยให้มันประมาณกว้างเท่ากันเนี่ยประมาณเนี้ยมันจะเป็นมุมแบบเนี้ยอารมณ์เหมือนตัว Y กับหัวเลยครับอย่างเงี้ยนี่เสร็จแล้วเราก็มาเริ่มตัวเบลดเลยนะ
เนี่ยถ้าหากเราไม่มีโครงตรงนี้นะโอ้โหวาดยากมากครับมันจะเบี้ยวไปเบี้ยวมาเลยนะครับให้เราดูโครงทรงกลมกับไอโครงที่เราตัดขึ้นมาวันเว้นระยะของเบลดครับเนี่ยตรงเนี้ยดูให้ดีครับแล้วก็วาดเป็นขึ้นเป็นตัวเบลดเลยคือการวาดเบลดนี่มันยากตรงที่ว่าเราจะขึ้นรูปยังไงครับมันเหมือนกับตอนปั้นดินน้ำมันเลยนะครับเราไม่รู้ว่าเรานึกไม่ออกว่าเราจะต้องปั้นอะไรมาก่อนอะประมาณเนี้ยฉะนั้นเราก็ต้องหาเทคนิคในการขึ้นรูปนะครับนี่ผมก็ขึ้นอย่างนี้ก่อนเลยนะขึ้นเบลดก่อนเลยเบลด3 มุมนะครับก็จะประมาณนี้แหลมๆนี่ไอเบลดของดานเบฟเนี่ยมันจะคล้ายๆแบบคล้ายๆเป็นกรงจักรอะเหมือนจุลิเคนอะเหมือนอาวุธลับนี่เฟิร์บประมาณนี้โค้งๆเคียวๆเลยนะคือเบสตัวนี้ถือว่าเป็นเบสที่ค่อนข้างจะสวยเหมือนกันนะนี่แล้วก็มีตรงนี้หน่อยนึงเนี่ยเราก็ลากเป็นไอตัวเบสอย่างนี้ไว้ก่อนนะค้างไว้ก่อนแล้วเราก็มาวาดไอ้3 มุมตรงนี้ให้มันเหมือนกับอันที่เราวาดเมื่อกี้เนี่ยตรงนี้คือจุดแหลมๆนะกะระยะไปก่อนเอาคร่าวๆนะเราก็พยายามวาดให้มุมมันประมาณเท่ากันที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ละนี่ประมาณนี้เห็นไหมครับโดยดูจากฝั่งซ้ายที่เราวาดเสร็จเป็นตัวแบบนะครับปึ๊บตรงนี้ก็จะมาแหลมพยายามลากให้มันเหมือนกันนะนี่เนี่ยผมก็ค่อยๆลากนะเพราะว่ามันดานเบฟนี่เป็นอะไรที่วาดค่อนข้างยากนะครับตรงนี้ก็จะต้องเป็นแหลมๆโค้งมาเป็นหัวนะครับเรียกว่าเป็นหัวเนี่ยอย่างเงี้ยนี่เห็นไหมครับพยายามวาดให้มันคล้ายกับทางซ้ายมือที่เราวาดเสร็จไปมีแหลมๆตรงนี้โอเคเวลาเราจะวาดไอ้พวกเบลดนี่ต้องมีสมาธิอย่างสูงเลยนะ เพราะว่าดีเทลมันเยอะแล้วก็การโค้งเว้าของมันเนี่ยวาดยากมากแล้วมันทำให้ผมนี่ตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายนะในการแกะรอยมันเนี่ยเติมแหลมๆแล้วก็โค้งมันตรงนี้โอเคแล้วมันก็มาจบตรงนี้ปึ๊บแล้วก็เติมความหนาของมันไปมันเหมือนเป็นขอบของเบลดอะเป็นไงครับเราก็ต้องวาดให้มันดูคล้ายๆกันแล้วก็รักษารูปทรงของทรงกลมด้วยนะเนี่ยโอ้โหบอกเป็นอะไรที่แบบ ตอนวาดนี้ผมวาดแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันต้องใช้ความคิดอ่ะปกติวาดพวกทรงร่างคนอะไรพวกเนี้ยมันเราวาดจนชินแล้วใช่ไหมเราแทบจะแบบปล่อยวางอ่ะไปเรื่อยๆแต่อันนี้มันไม่ใช่อ่ะเนี่ยอันนี้มันต้องแบบ3 มุมต้องคล้ายๆกันอ่ะมันก็เลยยากเป็น3 เท่าเลยนะอันนี้เดี๋ยวลืมตรงนี้ด้วยครับลืมตูดตรงนี้นี่โอเคเหมือนกันละเนี่ยมันจะได้3 มุมประมาณเนี้ยโอเคต่อไปเราก็จะมาเติมตรงส่วนเนี่ยที่เป็นรูโบก็ลากมาตามนี้เลยนะครับลากมาดูจากเส้นหนึ่งแล้วก็ลากตับมาแล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ดูเนี่ยดูวงกลมนะครับวงกลมขอบนอกที่เป็นเส้นโค้งเอาแค่ประมาณนี้พอเนี่ยครับเห็นไหมครับการกะระยะเนี่ยมันก็เลยการกะโค้งเนี่ยมันเลยทำให้เราช่วยให้เราสะดวกมากขึ้นนะในภาวะที่เรานั่งตัวเบี้ยวหรือเรามองไม่เห็นระยะของมันนะเนี่ยเติมอีกชั้นหนึ่งให้มันขึ้นไปนิดนึงเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้แหละเนี่ยเอาง่ายๆอย่างนี้ไปก่อนนะเนี่ยฟึบแล้วก็ลากขึ้นมาเนี่ยดูโครงทรงกลมนะที่เราได้ล่างเอาไว้อะที่เป็นเส้นบางๆเห็นไหมครับ
มันช่วยการมีโครงมันช่วยให้เรารักษารูปทรงของมันได้นะได้ระดับหนึ่งอ่ะเพราะว่าโครงของเราที่บางทีมันก็เบี้ยวนะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีโครงนะถ้าให้ผมวาดโดยไม่มีโครงนะโดยเฉพาะไอ้ทรงกลมอย่างนี้รับรองครับได้ปูดกันไปข้างเลยอ่ะมันจะโนไปโนมาเลยนะมันจะโน้มเอียงไปฝั่งในฝั่งหนึ่งอ่ะซึ่งมันไม่เวิร์คครับมันจะไม่สวยแต่อย่างเงี้ยพอมีโครงแล้วเราก็เหมือนกับมีตัวช่วยหน่อยนึงแต่ตัวช่วยในที่นี้ไม่ใช่มีอุปกรณ์นะแต่เป็นตัวช่วยในการกะระยะเนี่ยเห็นไหมครับทรงก็จะดูสวยละต่อไปก็จะเป็นการวาดลายของดานเบฟนะครับลายของดานเบฟก็เป็นอะไรที่แบบมันเป็นเหมือนกับสติกเกอร์แปะซึ่งก็จะเป็นลายแบบอย่างเงี้ยลายแบบแหลมๆนี่วาดลายไปอาจจะดูแล้วงงๆหน่อยนะเพราะผมก็งงเหมือนกัน เนี่ยก็ลากตามเส้นแล้วก็ยังไงดีวะโค้งไปก่อนดีวะนี่ประมาณนี้โค้งไปสุดก็มั่วได้เลยแล้วกันนะเพราะว่าโดยหลักๆขอบเบสอะไรของเรามันก็โอเคแล้วนะรูปทรงมันก็โอเคแล้วไอ้ตรงส่วนในก็เป็นแค่ดีเทลรายละเอียดนะแล้วก็ใส่ไปนะมันจะเห็นชัดตอนลงสีนะแต่ตอนนี้อาจจะดูมึนๆ เนี่ยมันจะเป็นแหลมๆอย่างเงี้ยแหลมๆไปผมขอมั่วแล้วกันเนี่ยแล้วก็มีดีเทลเนี่ยประมาณเนี้ยอยู่จนถึงติ่งของไอ้ที่ยื่นมาแค่นั้นแหละแล้วก็3มุมครับเหมือนกันเลยเดี๋ยวดูก่อนผมก็สับสนนะเพราะว่าผมก็จะดูไอ้ทางที่ผมวาดเสร็จเนี่ยเป็นตัวต้นแบบประมาณนี้มั้งเอียงอย่างนี้เดี๋ยโอเคบางทีเราก็สับสนมุมนะครับว่าเราจะต้องไปวาดทางไหนวะให้มันเท่ากับอีกฝั่งที่เราวาดเสร็จ ให้มันคล้ายๆกันเนี่ยมันจะติดแบบคล้ายๆเป็นลายเนี่ยลายแหลมๆเนี่ยลายสติกเกอร์อย่างเงี้ยมันเป็นลวดลายนะแล้วก็มีตัว V แหลมๆมันต้องจึกตรงนี้แหลมลงมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปยากนิดนึงฮะตรงเนี้ยช่างมันแล้วกันมั่วๆไป ส่วนเพื่อนๆถ้าดูไม่ออกนะก็ไปดูตอนที่ผมลงสีนะเพราะว่ามันพูดยากครับตรงนี้มันเหมือนกับเป็นดีเทลเป็นลายเฉยๆเนี่ยแล้วก็ลากไปไอ้ตรงลายนี่ผมก็จะพยายามลากเส้นอ่อนๆนะไม่เข้มเหมือนรอบนอกไม่งั้นเดี๋ยวจะดูแล้วยิ่งงงนี่แหลมๆไปแล้วก็เป็นตัว V โอเคนี่เป็นไงครับก็เท่อยู่นะเนี่ย ออกมาได้แค่นี้ก็บุญแล้วต่อไปเราก็จะมาวาดตัวมังกรในล็อกชิปกันนะสำหรับมังกรตัวนี้ก็จะมีรูปลักษณ์หน้าตรงนะคล้ายๆกับดานซอสนะนี่ประมาณนี้เลยตาผมอาจจะวาดลำบากหน่อยนะเพราะว่ามันโคตรจะตัวเล็กเลยครับมันเล็กมากๆนะเล็กจนผมมองไม่ค่อยจะเห็นนะ ก็เอามังกรคร่าวๆไปก่อนนะมังกรฟ้าเนี่ยอย่างเงี้ยมันเล็กมากเลยกล้องอาจจะดูใหญ่นะเพราะว่าผมซูมเข้าไปใกล้มากเลยนะแล้วมันก็พอซูมเข้าไปใกล้นี่ไม่ใช่ซูมดิคือผมถือกล้องไปไว้ก็วางไว้ใกล้ๆเนี่ยมันทำให้ผมมองไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่าผมเห็นแต่ตัวหลังกล้องแล้วผมก็ต้องมองแอบอันนี้ก็คือไฟฟ้านะครับที่มันจะพ่นออกมาจากปากเป็นไฟตรงนี้จะต่างกับดานซอสนะเนี่ยตรงนี้มันจะมีไฟออกมา4แฉกเลยนะนี่ไฟแฉกที่2ฟาร์มก็วาดไปให้มันดูเหมือนไฟนะ
แล้วก็ตรงนี้ขากรรไกรล่างปากล่างนั่นเองครับเนี่ยมีเขี้ยวนี่แล้วก็เดี๋ยวเติมไฟแฉกที่3ตรงนี้แฉกที่4โอเคแค่นี้แหละมังกรฟ้า อัคคีมังกรฟ้าเดือดปุดๆด้วยเยลโล่เพิ่มความร้อนแรงดูดเปลวไฟจากนรกด้วยออเรนจ์แบบเท่ๆรับคมเบลดใช้สีอัลต้ามารีนจะสามารถงัดคู่ต่อสู้ให้ปลิวได้อย่างง่ายดายละเลงไลท์บูให้หนักเพิ่มโอกาสขึ้น Extreme Line กระแทก Extreme Dash ได้อย่างสะใจโคตรขัดจรวดรูปคมชักขึ้นชักลงด้วยบูเป็นเกปาสีดำพอหอมปากหอมคออย่าเยอะเดี๋ยวสีดำจะตุยเย่ดานเบฟอย่างหล่อว่ะ